นี้เป็นดงของนี่เลยอ่ะดงของโยก็ถ่ายรูปกันสวยโยเยอะเขาบอกว่าเรือวิ่งไวมากแต่ว่าน้ำไม่กระเด็นเลยเรือดีจริงน้ำไม่กระเด็นนี่คือสะพานเอกชัยเรากำลังลอดใต้สะพานแล้วใครได้ลอดใต้สะพานนี้คือโชคดีคนโสดจะมีคู่คนไม่มีลูกจะมีลูกคนไม่มีสามีก็จะมีสามีลอดใต้สะพานแล้วลอดใต้สะพานมาเลยไปไหนกันคะไปไหนกันคะไปไว้ก็เดินนะผ่านน้ำมาแสดงว่าน้ำก็ไม่ลึกเท่าไหร่สักวัยยืนได้มันประมาณ2 เมตรดีจริงเลยบัวเยอะเลยตรงนี้เดินทางกลับลอดใต้สะพานจบทริปนั่งเรือชมทะเลน้อยจบแล้วเนาะวันนี้ตอนนี้เรากลับมาแล้วถึงที่พักโดยสวัสดิภาพโอเคระวังมือตอนลงเรือเราต้องระวังมือเนาะโอเคจบทริปแล้วโอเคนะพี่ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณค่ะโอเคกลับกันเถอะเดินมือมาขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณครับพี่เดี๋ยวก็เจอกันโอกาสหน้าอีกก็มากันอีกกลับเลยไปเดี๋ยวไปกินข้าวเช้ากันออกจากที่พักเมื่อเช้า6 โมงนัดเจอกันที่5:30ตอนนี้ก็8 โมงแล้ว5 6 7 8ก็2 ชั่วโมงในการนั่งเรือบายบายจบทริปวันนี้โอกาสหน้าก็เจอกันใหม่
เดี๋ยวก็มาอาบน้ำเนาะสวัสดีค่ะ